ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอนนครดานชาแนลนะฮะผมเจ๋งมากนะทุกท่านเข้ามาชมวิดีโอคลิปนี้ของผมนะครับเดี๋ยวสำหรับที่นี้นะฮะเรามาดูนะฮะเจ้าตัวครับคูบัต้านะครับ M8540นั่นเองนะฮะ85แรงม้านะฮะรถคันนี้นะครับเป็นของเสียไก่นั่นเองนะครับเป็นที่ประมาณ7 ไร่ครับเดี๋ยวว่านะฮะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับมาทันพอดีเลยก็ว่าได้นะครับอย่างลึกเลยนะครับฐาน5นะฮะอันนี้สั่งจากโรงกลึงนะครับไม่ใช่ฐานโรงงานนะเดี๋ยวพื้นที่นิดเดียวครับไอ้ฮะเสียงอย่างลั่นเลยนะครับลึกจนถึงหินกันแล้วกันนะครับแล้วกันนะครับเป็นกระต่าย1นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูที่ไถนะฐาน5กินได้หมดล้อพวกนี้นะครับเป็นร้อยนิดเดียวครับฐาน5นะฮะจะค่อนข้างเข้าลึกเลยครับพื้นที่ในหมู่บ้านฮะมันส่วนมากมันจะมีพวกกอพวกนั้นเยอะนะครับฐาน5พอดีนะครับเนี่ยฮะไปกลับ2 ครั้งครับได้ประมาณนี้แล้วฮะเป็นแพลนนะครับอีกไม่เยอะครับนะฮะแค่นี้ฮะเป็นเทียร์1ก็แล้วกันนะฮะกระต่าย1เนาะโอ้โหอยากลองฐาน5บ้างนะครับนะฮะโอ้โหเรื่อยๆครับก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 ได้ครับทิ้งรอยเลยนะฮะนี้ก็จะปลูกป้ายนะฮะแปลงนี้ครับของเสียไก่นั่นเองจะเสร็จแล้วครับประมาณนี้อยู่ติดหมู่บ้านนะครับพื้นที่มาแล้วฮะเพิ่งเป็นคลิปแรกนะครับที่ใช้ฐาน5ครับคูบัต้า58แรงม้าเนาะเพราะว่าฐานของผมยังไม่มีฐาน5นะฮะ
ต้องเหยียบคลัตช์เลยนะครับอยู่ได้ทั้งวันนะครับถ้าอากาศไม่ร้อนนะดูฮะอย่างลึกเลยครับถ้ามีพานใบใหญ่กว่านี้น่าจะทำให้ใหญ่กว่านี้ได้นะครับอันนี้ยังไม่เหมาะสมกับตัวรถเลยนะจากระดับสายตานะเหลืองานสุดท้ายนะครับนี้น่าจะได้ถอยนะถอยนิดเดียวอันนี้น่าจะเกียร์2แล้วนะฮะเกียร์2แน่นอนครับ2เลยนะครับถ้าเร็วขนาดนี้นะแต่ว่าทางกลับน่าจะเป็นเกียร์ 1ครับเสร็จแล้วนะฮะอีก2 ครั้งช่วยนะฮะขอบคุณมากนะครับท่านที่ให้การรับชมกันแล้วกันนะฮะยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ด้วยนะครับติดตามด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่างๆกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมต้องขอจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้